นะคะน้องยังพูดไม่ค่อยชัดนะคะวันนี้เราเอามีอะไรมารีวิวเอ่ยรีวิว เล่นก่อน ร เล่น ถรีวิวของเล่นเป็นอะไรคะรถไฟ แล้วก็มีรางเราต้องประกอบรางกับรถไฟเนาะ ใช่ ทีนี้อันเนี้ยเหมาะสำหรับเด็กอายุ3 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ราคา219 บาทเท่านั้นเอง ทีนี้เรามาเริ่มต่อกันเลยดีกว่าว่าจะออกมาเป็นยังไงเราไม่แกะเลยนะ มันไม่ได้แกะน่าแกะด้วย ค่อยๆดู1 2 3นะยังไม่ต้องเทค่ะนี่เราจะมีรถไฟมานะ แล้ คะ วของนิดาของน้องก็มีอันนี้ ไปแล้วมีราง แล้วของนิดาก็ไปอ้อมีอันนี้จูจูมามีได้รถไฟแล้วชนแล้วมันชนแล้วชนแล้ว ยังไม่เล่นเลยชนแล้วเหรอ ชน ว้าวจริงจัง แล้วแกะได้แล้วแกะได้แล้ว ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นไงสวยไหมทีนี้เดี๋ยวมันมีจะลองเปิดให้ดูนะเราลองเล่นกัน เราจะลองเล่นกันนะคะ เราจังอ่ะติ๊ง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  แต้มหรอเพื่อนไม่เห็นแต้มโอ้โหรอดไปเลยว้าว อุ้ยรถไปเลยน่าจับอะไรวะ เล่นเด้ยังไม่เคยเห็นแบบนี้เลยเขาใส่ไต่ราง ไม่เห็นมือนี้ดูสิไม่เห็นเห็นไหมไม่เห็นไปดูนะเข้าไปแล้ว ตื่นเต้นมากเลยสนุกไหม สนุกเอ้ยนี่ใหญ่เห็นไหมมันใหญ่ไปถึงชน ชนแล้วนะให้เขาชนหน่อยให้เขาหยุดรถ โอ้โห อุ้ยทีนี้มันมีจะเปิดแล้วนะ one two three ไก่เด็กก็ได้กูได้ ลืม เห็นไหมเห็นไปดูนะเข้าไปแล้ว ตื่นเต้นมากเลย สนุกไหม สนุกเอ้ยนี่ดูใหญ่เห็นไหมมันใหญ่ไปถึงชน ชนแล้วนะให้เขาชนหน่อยให้เขาหยุดรถ โอ้โห อุ้ยทีนี้มันมีจะเปิดแล้วนะ one two three ไก่ ว้าว เด็กก็ได้กูได้ เร็ว บายบาย เพื่อนคนไหนสนใจก็ไปหาซื้อได้นะคะ ราคาไม่แพงด้วยแล้วก็สนุกมากด้วยค่ะเราขอตัวไปเล่นต่อก่อนนะคะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย